ไปต่อที่ข่าวคราวของครอบครัวคนดังฮอลลีวูดนะฮะลูกสาววัย20ปีของเดมี่มัวร์กับบรูซวิลลิสเนี่ยถูกจับในข้อหาดื่มแอลกอฮอล์ในที่สาธารณะนะฮะไปดูกันว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะว่ายังไงนะครับสตอร์วิลลิสลูกสาววัย20ปีของบรูซวิลลิสและเดมี่มัวร์ถูกจับฐานดื่มแอลกอฮอล์ในที่สาธารณะค่ะซึ่งถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายของนิวยอร์กทั้งยังแสดงบัตรประชาชนของคนอื่นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยล่ะค่ะนิวยอร์กเดลี่นิวส์เผยว่าเมื่อถูกตำรวจจี้ถามสเกาจึงยอมรับว่าใช้บัตรประชาชนของเพื่อนค่ะจึงถูกตำรวจรวบตัวไว้ก่อนจะได้รับการประกันตัวออกไปค่ะแหล่งข่าวใกล้ชิดครอบครัววิลลิสยืนยันกับเว็บไซต์ hollywoodlife.com นะคะว่าเหตุผลที่สเกากลายเป็นสาวนักดื่มไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัญหาส่วนตัวหรือแม้แต่เรียนแบบพฤติกรรมคุณแม่คนสวยเดมี่มัวร์อย่างแน่นอนค่ะเพราะเธอมีความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่และก็สามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้ค่ะสกาวิลลิสนะคะเป็นนักร้องนำวงดนตรีเล็กๆรับจ้างโชว์ตามงานต่างๆในลอสแองเจลิสโดยมีพ่อเลี้ยงรุ่นพี่แอชตันคูเชอร์คอยสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะ